สวัสดีครับวีล็อกที่9วันนี้เราจะไปดูหนังกันเย้ไปดูหนังเดี๋ยวเราจะกลับห้องก่อนเพราะว่าวันนี้มีของมาส่งที่ห้องเป็น AirPods เวอร์ชัน2แต่ไม่ใช่เป็นแต่กล่องเป็นแค่สายชาร์จอย่างเดียวสายชาร์จอย่างเดียวเราก็ซื้อแบบธรรมดาเราก็มีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้เพราะว่าเราไม่มีแท่นชาร์จไร้สายโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนของมาเลยแล้วกันโอเคตัดของเรามาแล้วนะครับจาก Apple สั่งในนั้นไปAirPods เวอร์ชัน2ไปเดี๋ยวผมไม่แกะแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมแกะเองแกรู้ว่าของมาแล้วเย้เดี๋ยวผมแกะเองเดี๋ยวให้ดูของข้างในแล้วกันโอเค AirPods มาแล้วเย้สายไลนิ่งเย้โอเคแกะกันเลยปุ๊บมาแกะกันเย้ออกเย้แล้วก็พบกับกล่องนี้ดีไซน์ by Apple California เย้ AirPods เย้อยู่ในกล่องโอเค AirPods จากนั้นก็มีสายถ้าไม่มีสายนี่ตกเลย โอเคในนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับเย้งั้นเดี๋ยวใช้ถ่ายเลยแล้วกันนะครับเย้ระหว่างเดินไปดูหนังเย้ผมลืมบอกไปที่ซื้อมานี่สลักชื่อลิงก์โจ๊กเกอร์ไว้ด้วย เป็นชื่อช anel ผมเองเย้โอเคเลยสวยโอเคครับนี่เราก็จะเทสหูฟังตอนนี้เลยครับเทสหูฟังว่าโอเคไหมเราเปลี่ยนมาจากเป็นAirPodsรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Apple ขายณตอนนี้เราได้ใช้มันอยู่แล้วเราก็จะไปโรงหนังกันนะครับเดี๋ยวพอถึงโรงหนังเราก็จะซื้อตั๋วก่อนเพราะว่าจองตั๋วไว้รอบ3 ทุ่มเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันก่อนดีกว่าไปกินอะไรกันดีนะติดตามกันไปเลยเย้อันนี้เราก็เดินกันไปก่อนเดี๋ยวเข้าโซนเซเว่นอะไรให้เรียบร้อยโอเคตัดครับผมนี่เป็นระหว่างทางระหว่างไปโรงหนังนะครับก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆนี่แบบเป็นร้านเหล้าแต่ไม่เป็นร้านเหล้าร้านของกินอะไรพวกนั้นนะครับเยอะแยะเต็มหมดเลยนี่นะครับบรรยากาศตอนกลางคืนของเมืองนิกาตะเป็นญี่ปุ่นนะนี่ก็เป็นปกติของวันศุกร์วันเสาร์ที่ส่วนมากเขาจะมากินเหล้าอะไรเหล้ากินอะไรหลังเลิกงานก็มาดริ้งใช่เอามาดริ้งสิแล้วจะทำอะไรเล่าฟังดริ้งยังอยู่เลยเล่าอีเวนต์ก็จะมีอีเวนต์กันกับศุกร์เสาร์อาทิตย์วันที่จะมีน้อยหน่อยก็เป็นร้านบาร์บีคิวร้านแกงกะหรี่ก็ร้านสะดวกซื้อถ้าในตรงในซอยอีกเยอะมากมายนี่ก็เป็นบรรยากาศกลางคืนที่มันโอเคเรากินเสร็จกันแล้วแต่เรายังไม่เสร็จกันนะเราอย่าไปดูหนังต่อเป็นอะไรที่ดูหนัง
ซับทั้งญี่ปุ่นเสียงอังกฤษเป็นอะไรที่บันเทิงที่สุดต้องเป็นหนังแบบไหนกันนะเนี่ยผมเคยดูเป็นที่มันเป็นแอนิเมชันแล้วนะดูเป็นภาษาญี่ปุ่นก็โอเคนะดูเรื่องแต่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยแปลอังกฤษเป็นญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งแล้วจากญี่ปุ่นเป็นไทยอีกทีหนึ่ง นี่ก็ต้องอ่านซับแปลทุกของแปล2 ภาษาไปเลย นี่ก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตั๋วก่อนแล้วก็จะไปนั่งร้านโอเคไปก็มาเลยกันจองแล้วซื้อเสร็จเดี๋ยวถ่ายทีนี้นะครับเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับรอบ3:20แล้วหลังก็ไม่มีอะไรเย่ได้มาแล้วมาอยู่เป็นโรงหนังครับผมโรงหนังวันนี้จะมากินมัตสึยะกันนะเราก็จะกินเมนูนี้โอโรโกเย่เลยเมนูเราจะเป็นนี่พอมันฟรี交通系カードまたは QR コードで決済してください。ありがとうございました。食券お釣りのお取り忘れにご注意ください。大盛りのキムチです。お願いします。สั่งอันนี้ไปนี่โอเคเดี๋ยวจะส่งมาแล้วกันเย้
ใหญ่ฟรีด้วย โอเค ได้เวลาไปรอหน้าโรงหนังละไปรอหน้าโรงหนังดูกันต่อ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอหน้าโรงหนังแล้วกันเราก็มาถึงโรงหนังกันแล้วหลังจากไปกินข้าวเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนเข้าเดี๋ยวจะมาซื้อป๊อปคอร์นกัน เรามาซื้อป๊อปคอร์นกัน เดี๋ยวเราจะมานั่งกันแถวๆนี้แหละมานั่งรอกัน เดี๋ยวพอหนังใกล้จะเข้าประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูซื้อป๊อปคอร์นโอเคแล้วก็ที่นั่งอยู่ไปประมาณนี้มีกาชาด้วยดูนี่มีอะไรบ้างกาชาเรื่องญี่ปุ่นเขานะชุดเสื้อจิ๊กเก็ตและสาวที่จะมาคิดให้ไปเดลต้าตลอดแล้วคิวเราจะไปดูวิวข้างนอกกันดูดิวิวนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับนี่จะเป็นแม่น้ำญี่ปุ่นนี่เป็นปากเฉยๆปากทางออกหรือเข้าก็ไม่รู้ออกอะไร มันต้องไหลจากบนลงล่างสิก็น่าไปรอแต่ไม่ได้มาโอเคเราดูแค่นี้กันเราจะมาถ่ายต่อตอนที่จะมีหนังใกล้เข้าแล้วกันโอเคเย่เดี๋ยวหนังใกล้เข้าแล้วมันดูกันว่าจะซื้อป๊อปคอร์นเป็นยังไงครับผมซื้อป๊อปคอร์นกันはいポップコーンセットです。はい。ポップコーンセットです。カラメル。キャラメルの方。はいドリンクは。はい。じゃあすみません。200円のお返しとあとレシートでございます。誰かご用意しますのでお待ちください。เอามาก่อนก็เมนูทั้งหมดจะเป็นป๊อปคอร์นเซ็ตประมาณนี้มาคาราเมลเย้โอเคจะเข้าแล้วเราถ่ายดูว่าเป็นยังไง15 นาทีหนังเข้าเดินไปในทางนั้นหนังเข้าที่เล็กๆเป็นทางเข้าเล็กมีลง1 2 3 4 5 6 7 8มันจะ8โอเคน้องเดี๋ยวขอตัวไปดูหนังกันนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ดูหนังเสร็จแล้วนะครับตอนนี้อยู่ตรงหน้าโรงหนังออกมาแล้วเดินมาออกมาจากโรงหนังแล้วโอ้สไปเดอร์แมนภาษาอังกฤษซับญี่ปุ่น
เป็นอะไรที่สนุกมากครับนั่งแปลกันสนุกเลย แล้วก็โอเครู้เรื่องสนุกด้วยหนังสนุกให้10 เต็ม 10อยู่แล้ว เรื่องนี้สนุกมากผสมผสานกันได้ดีแอคชั่นโรแมนติกคอมเมดี้สุดยอดให้ไปเลยเรื่องนี้นะเรื่องนี้ให้ไปเลย10ไปดีนี่คือการรีวิวแบบฉบับผมเองออกมาจากโรงหนังปุ๊บรีวิวเลยตอนนี้แหละอะไรที่แบบมีจุดพีคของมันพีคนู่นจุดพีคที่แบบบางทีก็พีคอยู่ดีก็พีคเดี๋ยวผมก็จะเดินกลับไปทางนี้แหละโอเควันนี้เรามาดูหนังกันจบแล้วไม่มีข้าวรอบดึกแล้วนะโอเคจากกันด้วยการรีวิวหนังแบบนี้แล้วกันนะครับเย้ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ชีวิตในญี่ปุ่นด้วยนะ